วุฒิเดชอมตรีรายที่461012010242วันนี้จะมาสอบในเพลง Yellow After the Rain นะครับผู้ประพันธ์มิเชลปีเตอร์นะครับเพลงนี้มีไทม์ซิกเนเจอร์อยู่3ไทม์ซิกนะครับคือ3-4-4-4แล้วก็5-4นะครับไทม์ซิกที่เยอะที่สุดในเพลงนี้คือ4-4นะครับลงมาเป็น3-4แล้วก็ไทม์ซิก5-4จะมีอยู่แค่3ห้องในบทเพลงเพลงนี้มีทั้งหมด101ห้องนะครับความเร็วเป็นอะเลโก้นะครับเพลงนี้เป็นเพลงที่นิยมในการใช้ออดิชั่นเข้ามหาลัยของอเมริกานะครับแล้วก็เพลงนี้เป็นเพลงที่ดีเลยนะครับในการเริ่มเล่นโฟร์เบลเลสนะครับ